วันนี้ขอนำเสนอ Rode NTR สักครู่สวัสดีครับผมเอฟิวชั่นครับและผมเดฟฟิวชั่นครับวันนี้เรามาพูดถึงโปรดักต์เรามีโปรดักต์เกี่ยวกับไมโครโฟนของ Rode เนี่ยมาเยอะมากใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆชิ้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมในตลาดแน่นอนพอสมควรแล้วก็ใช้ในสตูดิโอใช้ในการทำงานนอกสถานที่เนี่ยเยอะแยะมากแต่อันนี้เป็นพิเศษ High Quality High Quality อันนี้เป็นแบบสำหรับสตูดิโอเกจเลยนะครับเป็นไมค์ริบบอนนะครับซึ่งริบบอนนี่ก็เป็นไมค์ชนิดหนึ่งที่เราใช้กันจริงๆใช้กันมานานมากแล้วนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยมันยากความละเอียดที่สูงมากสูงแล้วส่วนใหญ่จะใช้แผ่นทองเป็นสำหรับทำไดอะแฟรมเป็นแผ่นทองแล้วก็แต่ว่าโหลดเนี่ยเขามีโรงงานที่แบบ High Quality มากพี่ผลิตอยู่ในโรงงานปลอดฝุ่นแสดงว่าถ้าเกิดเขาโรงงานเขาปลอดฝุ่นเนี่ยฉะนั้นคุณภาพของไดอะแฟรมทุกชิ้นเนี่ยจะออกมาเหมือนกันแล้วก็วิธีการตัดก็ตัดด้วยคอมพิวเตอร์เลยเอางี้เรื่องคุณสมบัติการใช้งานยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันช่วงหน้าดีกว่าดูกันอีกรอบนึงครับคราวนี้เรามาถึงขั้นตอนที่เราจะแกะกล่องแล้วพี่เปิดกล่องเลยครับเปิดแฟบเฮ้ยได้อย่างนี้เลยเลือดเร็วมากโอเคนี่แกะกล่องมาก็จะมีแบบนี้มีกล่องอะไรด้วยว่าหรูหราฟาเรนไฮต์มากนะฮะเปิดมาแฟบนี่นะครับให้เพื่อนแล้วก็จะมีใบวารันตีนะครับ10 year warranty worldwide ด้วยนะครับซื้อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปรีจิสในเว็บไซต์ของโหลดรีจิสไว้แล้วก็รับประกันลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ10 ปีวารันตีนี่นะครับคู่มือมีคู่มือการใช้นี่อยู่นี่กันแล้วก็เปิดข้างล่างมาครับนี่แล้วก็มือเจอนี่โฮลเดอร์อันนี้เป็นโฮลเดอร์สำหรับติดไมค์กับยึดกับขาตั้งไมโครโฟนนี่นะครับมีตัวนี้โฮลเดอร์เอาไว้อย่างนี้ Heavy Duty พี่โอ้ผลิตดีเป็นเหล็กอย่างดีเลยนะเนี่ยแล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็มีถุงแต่ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีถุงของโรดมาให้กันฝุ่นเข้าไมโครโฟนเนี่ยเก็บดีเนี่ยไมโครโฟนจะอยู่กับเราได้นานๆใช่เก็บในที่ดีๆนะครับอุณหภูมิเหมาะสมเนี่ยไมโครโฟนจะยืดอายุไม่มีฝุ่นละอองเข้าไปทำให้ตัว voice อะไรข้างในมันเสียใช่ครับมันจะยืดอายุการใช้งานไปได้ด้วยนะครับทีนี้เราก็มาถึงตัว NT แล้วน้ำหนักนี่ใช้ได้เลยนะครับเราก็จะมีตัวที่สำหรับล็อกไดอะแฟรมไว้ไม่ให้มันขยับไปมาตอนช่วงเก็บช่วงอะไรเงี้ยเวลาใช้ก็เอาออกนะครับก็มีริบบอนที่เป็นผลิตจากทองคำนะครับนี่ผลิตที่โรงงานที่ออสเตรเลียนี่แหละตัวนี้คือตัวหัวใจของเจ้าโรด NTR ตัวนี้เลยผลิตที่โรงงานที่ออสเตรเลียเป็นโรงงานปลอดฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องฝุ่นเรื่องว่าสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามาหรือว่าทำให้ความสามารถในการทำงานลดลงก็หายไปแล้วเจ้าแผ่นตัวนี้มีความต้องเรียกว่าความบางซึ่งมันบางมากสูงมากน้อยมากสิ 1.8 ไมครอน1.8 ไมครอนซึ่งบางกว่าเส้นผมอีกซึ่งถือว่าเป็นความบางระดับที่จะทำให้มันรับสัญญาณเสียงได้ดีมาก High sensitivity แล้วก็ตัวแผ่นไดอะแฟรมเนี่ยทั้งโหลดเขาการันตีมา10 ปีแต่ถ้าระหว่างนั้นเสียมีปัญหาเปลี่ยนให้ใหม่อีกอันหนึ่งฟรีๆเลยโอเคอุ้ยพี่ทั้งหมดนี่ก็อยู่ที่อันนี้แหละรับประกันให้10 ปีแล้วก็เปลี่ยนให้1 ครั้งนะครับซึ่งมันไม่มีเจ้าไหนครับยอมทำให้นะฮะนอกจากเราเท่านั้นใช่นอกจากโหลดเท่านั้นนะครับแล้วก็วิธีการที่เขาตัดไดอะแฟรมเนี่ยนะครับว่าสมัยก่อนเขาจะมีเครื่องตัดเป็นกรรไกรตัดนะซึ่งมันทำให้มุมขอบเนี่ยมันย่นใช่ไหมเสียงการเซนซิทิวิตี้มันจะไม่สเตเบิลผมนึกออกแต่ที่เนี่ยเขาใช้เลเซอร์คัตครับใช้เครื่องเลเซอร์ตัดตื๊ดทุกแผ่นเท่ากันเหมือนกันหมดทุกแผ่นเพราะฉะนั้นคุณภาพทุกอันเท่ากันหมดจะไม่มีขอบย่นจะไม่มีว่าเฮ้ยไมค์ตัวนี้เสียงดีกว่าไมค์ตัวนู้นไม่มีครับทุกอันเสียงดีเท่ากันหมดสามารถเชื่อได้ว่าได้เขาเรียกอะไรคุณภาพมีการควบคุมอย่างดีแล้วทุกชิ้นจะมีคุณภาพที่เหมือนกันหมดใช่ครับแล้วก็หลายๆอย่างที่เราว่ามาเนี่ยมันก็รวมกันอยู่ในตัวนี้แหละผมคิดว่าไม่เป็นรองไม่เป็น2สีสันมันดูสวยงามใช่ครับเทปดีแล้วก็การตัดขอบอะไรเนี่ยผมดูว่ามันดูไม่ใช่ดูถูกอะดูแพงเลยนะครับแต่เมื่อเทียบกับราคาแล้วไม่แพงก็ผมถือว่าราคาเป็นราคาคุ้มค่านะสมัยก่อนนี่อุ้ยไมค์ริบบอนนี่แล้วถ้าเกิดสนใจล่ะครับพี่มาที่พวกเราเลย Fusion Far East นะครับ
RCA ที่เก่าเจ้าเดิมผู้นำเข้าโหลดอย่างถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนครับ ก็มาที่นี่นะครับสนใจแหละมาลองฟังเสียงแล้วมาลองดูมาสอบถามทดลองการใช้งานได้นะครับแล้วก็พูดคุยกับพวกเราได้เหมือนเคยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆรายละเอียดมีเยอะมากแต่เวลาเราน้อยโอเคงั้นเทปนี้เอาขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ